สวัสดีครับพ่อครับได้ยินข่าวว่าพ่อว่าหลังจากพ่อลงทุนตัวนี้แล้วถ้าพ่อมีเงินมีทองพ่อเสร็จอันนึงก็พ่อเลือดรับรองพอที่เฮ็ดเรียนรับรองเฮ็ดหลังนั้นเป็นเรียนรับรองมั่งไม่เฮ็ดนั่นไม่เนี่ยรีโนเวทไหมแม่นเขาเฮ็ดให้นี่ครับบ้านพี่น้องเขามาก็สิขึ้นป้ายเมืองกึ่งว่าบ้านรับรองให้เขาไปหันครับเนี่ยเขาว่านี้แม่นมีถ้วยบ่วงอาหารการกินว่างไว้หันครับมีสินมีไขก็ซื้อเขามาให้พี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดแบบว่ากันเองเป็นบ้านเจ้าของไปเลยจังซี่แหมโอ้ต่อไปนี่พ่อเสียงสิบ่ค่อยออกสนามแล้วครับพ่อเสียงสิทารับแขกกูนี่เลยครับก็สิไปครับเว้าพื้นสนามนี่พอสิไปอยู่ตลอดแล้วจนว่าไปบ่ได้พุ่นล่ะครับแต่ว่าพี่น้องทุกมื้อนี่มันก็คล่องแคล่วเนาะผู้ที่ไปสิมาเพิ่นก็โทรถามกันก่อนว่าอยู่ไสไปไสสิกลับมาบ้านมื้อใดจังซี่นะครับแม่นบ่ล่ะทำกันเลยเอาหาเฮามาบ่ทันก็พี่น้องครับถ้าเด้อถ้าพอถึงเทวดาสนามอยู่บ้านรับรองล่ะพี่น้องเบิ่งไปเด้อเบิ่งโทรทัศน์ถาครับบ่ทันก็ขี่3ล้อลงไปพุ่นเด้อไปหาปลาเอาปลามาขึ้นมากินเด้อข้างล่างไปจังซั่นนะครับอ๋อแสดงว่าพ่ออยู่ตัวเจ้าถ่ายอยู่นี่แม่นเพราะว่าหาหน้าอยู่นี่ย้ายกับใครบ่เป็นอยู่นี่เราก็ขายบ่เป็นเราคนซื้อนะครับอันคันซื้อมาจังซี่คันซื้อมา25ก็บอกเขาซื้อมา25จังซี่นะครับเขาเจ้าเลยโหราคาบัดนี้กันตัวได้กินหญ้าบ่ดีถ้าจะขายแม่นได้ขายแม่นได้กินหญ้าบ่ดีมันน่ะมันสิได้ขายเด้อซั่นดอกเป็นบ่หั่นครับพ่อครับรอไม่พี่เผยเลยสิพ่อฮะรอไม่พี่เผยในมีอยู่นี่มั้ยอันนี้เพียงไงหลานสาวเฮ็ดใส่ให้ตัวเขาวันนี่อีพ่อเนี่ยไปตัวที่บ่ทันเอาเพียงรอเมียพี่เผยใส่ซะก่อนเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวฮัลโหลครับโอ้เอาอยู่เด้อแม่เด้อโอ้บ่ได้ปิดจังนี่ครับโดยมากก็บ่ใครได้ปิดจังหรอกแต่ว่าบางทีสิบ่มีคืนจังซี่ล่ะวางไหนครับโอ้ที่เก็บวันเมกบอกครับครับเอาจักถุงครับยาไหนครับโอ้อันนี้แหละครับเอาที่เก็บวันเมกให้กินไปเรื่อยเลยครับน้ำนุ่มไหลครับกินตัวนี้ตัวเดียวกันแหละขันมันบ่ขึ้นกับที่เก็บวันเมกน้ำนุ่มบ่ใครมีกับที่เก็บวันเมกครับมันมีอาหารร่วมกันอยู่หันแล้วครับครับครับเอาบอกซื้อมาเลยบอกที่ยุครับบอกซื้อครับที่3/1ชื่อผู้รับครับชื่อผู้รับครับเขียนนาดีบ้านเลขที่